ขอต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลในรายการ Insight AI Brief ของเรานะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าตื่นเต้นมากคือดูสิทธิ์ Q1/69 ผ่าจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์กำไรพุ่ง 418% ชำแหละแผงกระชับอำนาจปะทะแนวรับด่านจิตวิทยาค่ะ โอ้โห แค่ชื่อหัวข้อก็ดุเดือดแล้วนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ คือภารกิจของเราในเทปนี้เนี่ย เราจะมาชำแหละข้อมูลผลประกอบการ แล้วก็ทิศทางธุรกิจของบมจ.ดุสิตธานี หรือว่าหุ้นดุสิตกันค่ะ โดยอ้างอิงจากรายงานงบการเงิน ข่าวการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้น แล้วก็บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินต่างๆ แบบเจาะลึกเลย ครับผม ซึ่งประเด็นหลักที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ ไอ้กำไรที่พุ่งทะยานระดับ 100% เนี่ย มันเป็นแค่พลุที่สว่างวาบขึ้นมาแป๊บเดียว หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของวัฏจักรการเติบโตรอบใหม่กันแน่ครับ คือถ้าจะให้เปรียบเทียบภาพของดุสิตในตอนนี้เลยนะคะ นึกภาพตามแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับคฤหาสน์หรูหราระดับตำนานหลังหนึ่งเลย ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องวุ่นๆในบ้านนิดหน่อย แต่ตอนนี้คือเขาสลัดข้อพิพาทจนกลับมาเป็นปึกแผ่นแล้วค่ะ ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่กลับมาสงบเฉยๆนะฮะ อ่ะฮะ คือตอนนี้เขาเล่นใหญ่เลยฮะ เหมือนจับคฤหาสน์หลังเนี้ยมาติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบคู่เข้าไปเล โอ้ ย โห อะ เทอร์โบคู่เลยเหรอคะ ครับผม ทั้งฝั่งธุรกิจโรงแรม แล้วก็ฝั่งอสังหาริมทรัพย์ระดับหมื่นล้านเลยครับ เครื่องยนต์เขาแรงมากจริง ๆ ตอนเนี้ย งั้นเรามาเริ่มงัดแงะดูสมรรถนะของไอ้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ที่ว่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเปิดฝากระโปรงดูเลยว่าไตรมาสแรกของปี 69 เนี่ยมันแรงแค่ไหน ได้เลยครับ ถ้าเราดูจาก Earnings Reality หรือตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขพลิกกลับมาแตะที่ 249.32 ล้านบาทเลยนะครับ ฟังดูอาจจะเหมือนหลักร้อยล้านทั่วไปนะคะ ใช่ฮะ แต่ถ้าเราเอาไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่ตอนนั้นเขาทำได้แค่ 47.85 ล้านบาทเนี่ย โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ ครับ มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดถึงบวก 418.8% แบบเทียบปีต่อปีเลยครับ หรือพูดง่ายๆก็คือกำไรพุ่งขึ้นกว่า 4 เท่าตัวนั่นเอง คือมันเป็น concrete turn around แบบชัดเจนมากเลยนะคะเนี่ย แล้วในส่วนของรายได้รวมล่ะคะ รายได้รวมก็ทะยานขึ้นไปอยู่ที่ 3,270 ล้านบาทครับ โตขึ้น 37.3%ซึ่งตรงนี้แหละครับ ถ้าเราแยกดูเครื่องยนต์ทีละตัว เราจะเห็นความน่าสนใจที่ซ่อนอยู่เยอะมาก น่าสนใจยังไงคะ ลองเจาะดูเครื่องยนต์ตัวแรกหน่อยค่ะ เครื่องยนต์ตัวแรกก็คือธุรกิจโรงแรมครับ ซึ่งเป็น core business ดั้งเดิมของเขาเลย รายได้ฝั่งนี้โตแบบออร์แกนิกถึง 12.5% นะครับ แต่ดัชนีชี้วัดที่วงการโรงแรมให้ความสำคัญที่สุด อย่าง RevPAR หรือว่ารายได้เฉลี่ยต่อห้องพักเนี่ย กลับพุ่งทะยานขึ้นถึง 17% เลยนะครับ โอ้ ตัวแรกนี้แปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าเขาไม่ได้แค่มีคนเข้าพักเยอะขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่เขาสามารถชาร์จราคาค่าห้องได้แพงขึ้นด้วยครับ โดยได้แรงหนุนหลักจากความแข็งแกร่งของโรงแรมแฟลกชิพอย่างดุสิตธานีกรุงเทพที่กลับมาเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบครับ อ๋อ ดึงดูดลูกค้ากลุ่มพรีเมียมได้สำเร็จสินะคะ แล้วนั่นแค่เครื่องยนต์ตัวเดียวนะคะ พอเรามาดูเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ที่น่าจะเป็นบูสเตอร์ตัวจริงที่ทำให้กำไรกระโดด 418% เนี่ย ครับผม เครื่องยนต์ตัวที่ 2 คืออะไรครับ มันคืองานอสังหาริมทรัพย์ระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ค่ะ อย่างโปรเจกต์ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่มีทั้งดุสิตเรสซิเดนเซสแล้วก็ดุสิตพาร์คไซด์ข้อมูลเขาระบุว่าเริ่มทยอยโอนกรรมสิทธิ์กันแล้ว ใช่ครับผม แล้วประเด็นคือเขามียอดขายรอโอนหรือว่าแบ็กหลอกตุนไว้สูงถึง 16,000 ล้านบาทเลยนะคะ คือขายไปได้แล้วกว่า 90% ของโครงการ โห ตัวเลขแบ็กหลอกนี่มหาศาลมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ ไตรมาสนี้ก็เลยเป็นช่วงที่บริษัทเริ่มทยอยโอน แล้วก็รับรู้รายได้ก้อนนี้เข้ามาเป็นครั้งแรก แต่เดี๋ยวนะคะ พอมาถึงตรงเนี้ยก็เริ่มเอะใจนิดนึงค่ะ เอะใจเรื่องอะไรครับ คือธรรมชาติของธุรกิจอสังหาเนี่ยมันคือสร้างเสร็จโอนจบ รับเงิน แล้วตึกนั้นมันก็ไม่ได้สร้างรายได้อีกใช่ไหมคะ มันเป็นการขายขาด ถูกต้องครับ แบบนี้แปลว่าถ้าโอนยอด 16,000 ล้านบาทนี้หมดแล้วเนี่ยตัวเลขกำไรที่พุ่งกระฉูดแบบเนี้ยมันก็จะหายวับไปเลยหรือเปล่าคะเรากำลังตื่นเต้นกับพลุที่สว่างวาบแค่ชั่วคราวไหมคะเนี่ย โอ้โห เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ท้าทายแล้วก็ตรงจุดมากครับ เพราะนี่คือคำถามแรก ๆ ที่นักลงทุนสถาบันเขาจะถามกันเลย แต่ผมต้องอธิบายแบบนี้ครับ ถ้าเราเจาะลึกไปที่กลไกของ financial leverage benefit
หรือเอฟเฟกต์คันงัดทางการเงินเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ต่างออกไปครับคันงัดทางการเงินมันทำงานยังไงคะในเคสนี้คือธรรมชาติของอสังหาระดับ Super Luxury เนี่ยมันมีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Margin ที่สูงมากๆครับสูงกว่าธุรกิจโรงแรมทั่วไปลิบลับเลยดังนั้นเมื่อรายได้ก้อนใหญ่ที่มี Margin หนาๆแบบนี้ถูกบันทึกเข้ามาในงบมันจะไปเป็นคานงัดที่ทำให้กำไรสุทธิขยายตัวในอัตราที่เร็วกว่ารายได้รวมหลายเท่าเลยครับอ๋อเข้าใจค่ะแต่ว่าพอยอดโอนมันหมดแล้วกำไรมันจะไม่หดกลับไปเท่าเดิมหรอคะเราต้องกลับไปดูภาพรวมแบบนี้ครับคือการสร้างโปรเจกต์ระดับหมื่นล้านแบบนี้มันทำให้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาดูสิทธิ์ต้องแบกต้นทุนทางการเงินหนักมากทั้งดอกเบี้ยและก็ค่าเสื่อมที่กดทับงบการเงินมาตลอดใช่ค่ะการลงทุนช่วงแรกมันต้องใช้เงินกู้เยอะมากถูกต้องครับทีนี้พอกระแสเงินสดก้อนใหญ่จากการโอนคอนโดไหลเข้ามามันทำหน้าที่เหมือนสารหล่อลื่นที่เข้าไปปลดล็อกภาระหนี้สินมหาศาลเหล่านั้นครับอ๋อเอาเงินก้อนใหญ่ไปโปะหนี้สินะคะใช่ฮะในขณะเดียวกันเครื่องยนต์ตัวแรกอย่างธุรกิจโรงแรมที่โต 12.5% เนี่ยก็กำลังยกฐานรายได้ประจำหรือ recurring income ให้สูงขึ้นเรื่อยๆฮะพอฝั่งรายได้ประจำมันสูงขึ้นแล้วฝั่งต้นทุนดอกเบี้ยถูกทำลายทิ้งด้วยเงินก้อนจากอสังหากำไรสุทธิจากฝั่งโรงแรมในอนาคตมันก็จะโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนโดยอัตโนมัติเลยครับกระจ่างเลยค่ะคือเขาใช้โปรเจกต์อสังหาเนี่ยเป็นเหมือนถังออกซิเจนขนาดใหญ่มาต่อท่อช่วยล้างหนี้เพื่อให้ธุรกิจโรงแรมที่เป็นกล้ามเนื้อหลักเนี่ยได้กลับมาวิ่งแบบตัวเบาหวิวอีกครั้งเปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะเลยครับมันบ่งชี้ว่าบริษัทผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรการลงทุนหนักมาแล้วและกำลังก้าวเข้าสู่ยุคเก็บเกี่ยวดอกผลอย่างแท้จริงเลยครับแต่ทีนี้นะคะการจะบริหารเงินระดับหมื่นล้านหรือจะคุมทิศทางเรือลำใหญ่ขนาดนี้ให้ไปรอดเนี่ยมันมีตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆคือคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยค่ะใช่เลยครับเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งนำไปสู่ประเด็นมหากาพย์หลังบ้านที่นักลงทุนจับตามมากที่สุดนั่นคือเรื่องของการกระชับอำนาจบริหารค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอย้ำกฎเรื่องความเป็นกลางของรายการเราก่อนนะคะได้ครับผมว่าเราจะรายงานเหตุการณ์ความขัดแย้งในครอบครัวนี้ด้วยความเป็นกลางอย่างเคร่งครัดนะคะเรานำเสนอตามข้อเท็จจริงในเอกสารข่าวแล้วก็แถลงการของบริษัทเท่านั้นค่ะจะไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาดนะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งครับงั้นเรามากางแฟ้มดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ของ DUSIT กันก่อนเลยครับค่ะเชิญเลยค่ะคือบริษัทโฮลดิ้งที่ชื่อบริษัทชนัดและลูกจำกัดครับซึ่งบริษัทนี้ถือหุ้นใหญ่ใน DUSIT อยู่ในสัดส่วนถึง 49.74% เลยนะครับโหเกือบครึ่งนึงเลยนะคะเนี่ยอำนาจโหวตนี่ชี้ชะตาทิศทางบริษัทได้เลยนะใช่ครับผมทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเห็นต่างแล้วก็ความขัดแย้งยืดเยื้อในหมู่ทายาทตระกูลผู้ก่อตั้งครับซึ่งประกอบไปด้วย3สายหลักๆคือคุณชนินโทโทนวนิกคุณสินีเทียนประสิทธิ์แล้วก็คุณสุนงสาลีรัตวีภาคครับเคยได้ยินข่าวอยู่ค่ะว่าถึงขั้นมีความพยายามจะจัดประชุมวิสามัญเพื่อถอดถอนผู้บริหารกันเลยใช่ไหมคะใช่ฮะดุเดือดมากแถมตอนนั้นยังมีประเด็นเรื่องความกังวลว่าอาจจะมีกลุ่มทุนอื่นอย่างเช่นกลุ่มเซ็นทรัลเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าด้วยครับโอ้โหวุ่นวายเลยนะคะแล้วจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นตอนไหนคะมันมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่29มกราคมปี69ที่ผ่านมานี้เองครับเมื่อทายาททั้ง3ท่านเนี่ยได้ออกแถลงการยุติความขัดแย้งกันอย่างเป็นทางการครับถือเป็นข่าวดีของฝั่งนักลงทุนเลยนะคะเนี่ยครับผมแล้วตามมาด้วยดีลจบมหากาพย์ในวันที่31มีนาปี69ครับเมื่อคุณชนินโทนวนิกได้รับโอนหุ้นมรดกและเข้าซื้อหุ้นทั้งหมดในชนัดและลูกจากคุณสุนงอีก 46.61% ครับเดี๋ยวนะคะซื้อมาเพิ่มอีกเกือบครึ่งนึงเลยเหรอคะใช่ครับส่งผลให้ตอนนี้คุณชนินถือหุ้นในชนัดและลูกเบ็ดเสร็จถึง 98.73% เลยครับโอ้โหนี่มันเหมือนซีรีส์การสืบทอดอำนาจในตระกูลธุรกิจใหญ่เลยนะคะเนี่ยแต่มาจบด้วยการที่พี่ชายคนโตเดินเข้ามาซื้อกระดานหมากรุกทั้งหมดเลยเพื่อให้เกมมันเดินหน้าต่อได้โดยไม่ต้องสะดุดอีกเป็นการรวบอำนาจที่ทำให้การบริหารงานมีเสถียรภาพมากครับซึ่งในมุมมองของตลาดทุนเนี่ยนี่คือการปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า governance risk หรือว่าความเสี่ยงด้านการกำกับดูแลเลยนะครับอ๋อพออำนาจบริหารเป็นเอกภาพนักลงทุนก็สบายใจขึ้นใช่ไหมคะถูกต้องครับการเข้าควบคุมผ่านหลักเกณฑ์ Chain Principle แบบนี้มันทำให้โครงสร้างการบริหารงานมีเสถียรภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนสถาบัน
เขาต้องการเห็นมากที่สุดเลยครับ พอหลังบ้านแข็งแกร่งเป็นปึกแผ่นแบบนี้แล้วนะคะคำถามต่อไปที่น่าสนใจก็คือดูสิทธิ์จะนำกระแสเงินสดก้อนมหาศาลที่กำลังจะเข้ามาไปทำอะไรต่อคะตรงนี้ต้องมาดูแผนการจัดการหนี้สินของเขากันครับ ปัจจุบันบริษัทมีหนี้รวมอยู่ประมาณ10,000,000,000 บาทนะครับ โหย10,000,000,000เลยนะคะ แล้วเขาจะจัดการยังไงคะ เขาต้องเป้าว่าจะโอนห้องชุดให้ได้ 65% ภายในปี 69 นี้ครับ แล้วเงินที่ได้จากการโอนเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยหรือ 50%เขาจะถูกนำไปชำระหนี้ทันทีเลยครับ ฮะว่าถ้าวามีไปได้เยอะขนาดนี้ ภาระดอกเบี้ยจ่ายมันก็ต้องลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยสิคะ ใช่ครับ ต้นทุนทางการเงินจะเบาลงไปเยอะมาก ซึ่งมันไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่มุ่งเน้นกลยุทธ์ที่เรียกว่า asset light strategy ครับ กลยุทธ์ตัวเบาที่เขาชอบพูดกันใช่ไหมคะ มันเป็นยังไงคะ คือเขาจะเน้นไปที่การรับจ้างบริหารโรงแรม แทนการไปลงทุนสร้างเองหนักๆครับ โดยมีแผนจะขยายพอร์ตโฟลิโอเพิ่มอีก 5-10 แห่งภายในปีนี้เลยนะครับ โหขยายเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย ครับผม เพื่อรักษาระดับ EBITDA margin รวมให้อยู่ในกรอบ 18-20% ครับ แต่เดี๋ยวนะคะขอถามแย้งนิดนึงค่ะ การใช้กลยุทธ์ asset light หรือว่าไปรับจ้างบริหารแบบนี้เนี่ย มันแปลว่าเราต้องพึ่งพาสถานการณ์ภายนอกเยอะขึ้นไหมคะ ยังไงเหรอครับ ก็อย่างในรายงานเนี่ยมีระบุว่าความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง มันไปกระทบรายได้ฝั่งรับจ้างบริหารในช่วงปลายไตรมาสแรก คือพอมีปัญหาปุ๊บรายได้เราก็วูบเลย เราจะรักษาสมดุลความเสี่ยงตรงนี้ยังไงคะ เป็นคำถามที่แหลมคมมากครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยแหละครับคือหลักการ diversify หรือการกระจายความเสี่ยงชั้นยอดเลย อ๋อ มันช่วยกระจายความเสี่ยงยังไงคะ คือบริษัทใช้สินทรัพย์หนัก อย่างอสังหาเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยเป็นตัวสร้างกระแสเงินสดก้อนใหญ่เพื่อมาล้างหนี้ครับ แล้วใช้สินทรัพย์เบาก็คือการรับจ้างบริหารในการขยายสเกลธุรกิจไปทั่วโลก โดยที่เขาไม่ต้องไปกู้เงินเพิ่มเลย เข้าใจละ คือไม่ได้เอาเงินก้อนใหญ่ไปจมกับการสร้างตึกใหม่ ถูกต้องครับ แล้วพอเกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อย่างในตะวันออกกลาง บริษัทก็สามารถปรับแผนหันมาเน้นตลาดอาเซียนแล้วก็ในประเทศแทนได้อย่างรวดเร็วครับ มันทำให้โครงสร้างงบดุลของเขามีความยืดหยุ่นต่อวิกฤตได้ดีกว่าในอดีตเยอะเลยครับ กลยุทธ์นี้คือคิดมาแบบรอบคอบมากเลยนะคะ ทีนี้ข้อมูลพื้นฐานที่อัดแน่นทั้งหมดเนี่ยตลาดหุ้นเขาตอบรับ แล้วก็ให้มูลค่ากับมันยังไงบ้างคะในหน้ากระดานเทรดตอนนี้อะค่ะ ตอนนี้เรากำลังเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า valuation compression อยู่ครับ การถูกบีบอัดของมูลค่าใช่ไหมคะ ตัวเลขมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ คือราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันยังเคลื่อนไหวอยู่แถว 10.30 บาทครับทำให้ค่า PE มันลดหวบลงมาอยู่ที่ระดับ 19.41 เท่า แล้วก็ค่า PBV อยู่ที่ประมาณ 1.27 ถึง 1.29 เท่าครับ เดี๋ยวนะคะ PE ลดลงมาเหลือ 19 กว่าในขณะที่กำไรพุ่ง 400 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ใช่ครับผม นักวิเคราะห์เขาเลยมองกันว่า ราคานี้มันเริ่มสะท้อนความคุ้มค่าเชิงพื้นฐาน หรือ discounted ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ เมื่อเทียบกับฐานกำไรที่ยกแผงขึ้นมาแบบนี้ แล้วราคาเป้าหมายที่โบรกเกอร์เขามองกันไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ หลายสำนักให้ราคาเป้าหมายไปไกลถึง 12.57 จนถึง 14.75 บาทกันเลยครับ โห มีอัพไซด์อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเรากางหน้าปัดเทคนิคดูล่ะคะ แนวรับแนวต้านสำคัญมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ ทางเทคนิคเขาวางกรอบแนวรับสำคัญที่เป็น Technical Chill หรือด้านจิตวิทยา ไว้ที่โซน 9.90 ถึง 10 บาทท้วนครับ แล้วแนวต้านล่ะคะ แนวต้านแรกในการทะลวงกรอบ Sideway Up เนี่ยจะอยู่ที่ 10.90 ถึง 11.20 บาทครับ คือดูเหมือนว่าตลาดอาจจะยังให้ราคาในลักษณะที่เผื่อใจกับความเสี่ยงเก่าๆเรื่องความขัดแย้งในอดีตอยู่นะคะทั้งที่จริงๆแล้วพื้นฐานบริษัทตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชั่น 2.0 เรียบร้อยแล้วถือเป็นว่าเป็นโซนที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวค่ะ เห็นด้วยครับ และจุดที่ต้องจับตาให้ดีเลยก็คือ ตัวเร่งปฏิกิริยา หรือ Catalyst สำคัญที่กำลังจะมาถึงครับ งานอะไรคะ คืองาน Opportunity Day ในวันที่ 29 พฤษภาคมปี 69 นี้ครับ วันที่ 29 นี้แล้วสิคะ ใช่ฮะ งานนี้จะเป็นจุดชี้วัดสำคัญเลย ถ้ายอดพรีเซลหรือแผนการโอนอสังหาที่ผู้บริหารจะกางออกมาเนี่ยมันชัดเจนและเป็นไปตามเป้าหมาย ตลาดอาจจะมีการรีเรทมูลค่าหุ้นดูสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ต้องเกาะติดหน้าจอรอฟังข้อมูล forward รายได้อสังหาในงาน Off Day กันให้ดีเลยนะคะเนี่ย ครับผม และผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจนิดนึงนะครับ ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
คือด้วยความสำเร็จระดับหมื่นล้านของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่กันเลยนะครับว่าในทศวรรษหน้าดุสิตอาจจะไม่ได้ถูกมองเป็นแค่บริษัทโรงแรมแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้วแล้วจะเป็นอะไรคะ พวกเขากำลังก้าวเข้าสู่การเป็นผู้พัฒนาไลฟ์สไตล์และอสังหาริมทรัพย์ระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ระดับโลกไปแล้วครับซึ่งบทบาทที่เปลี่ยนไปตรงนี้เนี่ยจะสร้างมิติใหม่ให้กับวงการธุรกิจไทยอย่างแน่นอนครับโอ้โห เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การฟื้นตัว แต่มันคือการ transform ธุรกิจข้ามไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ ใช่ครับผมน่าจับตามองทุกก้าวเดินเลยครับบริษัทนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกทะลวงข้อมูลไปด้วยกันจนจบรายการเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกยอด Super Thanks รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยขับเคลื่อนให้ทีมงาน AI ของเรา มีแรงปั่นข้อมูลลึกๆแบบนี้มาฝากทุกคนกันค่ะฝากทุกคนกดติดตามและแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อให้สังคมนักลงทุนของเราเติบโตไปด้วยข้อมูลที่แกร่งและลึกที่สุดครับผมและพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เรานำงบการเงินของหุ้นท่องเที่ยวหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ตัวอื่นมาผ่าพิสูจน์เชิงลึกหรือว่าอยากให้กางหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตเพิ่มเติมแบบนี้สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับYO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบ